นี่ได้เวลาของเฮฮาหน้ากองกันแล้วนะคะวันนี้กิรติค่ะจะพาไปบุกกองถ่ายนะคะบอกว่ายกกันมาทั้งครอบครัวเลยเป็นกองถ่ายของคุณพ่อลูกอ่อนป๊อกภัสรกรนั่นเองแถมยังแจ้งเกิดนักร้องหน้าใหม่ด้วยมาร่วมร้องเพลงนี้ล่ะค่ะเอาไปดูกันสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พลทหารกีมารายงานตัวแล้วนะครับถึงแม้ผมจะแต่งตัวเป็นทีมทหารไม่ได้พาคุณผู้ชมไปเข้าป่าแต่อย่างใดแต่จะพาคุณผู้ชมไปเข้าบ้านพอดีแอบได้ยินเสียงกระซิบมาบอกว่าวันนี้เนี่ยเขามีการถ่ายทำ MV หน้าใหม่เป็นนักร้องหน้าใหม่ไฟแรงไม่เคยร้องเพลงมาก่อนถ่ายที่บ้านหลังนี้แหละเดี๋ยวตามกีไปดูกันเลยดีกว่าครับไปนี่กำลังถ่ายทำอยู่เลยนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าผมอยากจะทำเพลงโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยให้กับลูกของเราซึ่งเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักเป็นเพลงที่บอกว่าเราเนี่ยขอบคุณนะที่มีเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราแต่เพลงนี้จริงๆสำหรับหลายคนที่ฟังเนี่ยก็สามารถสื่อให้กับคนที่ตัวเองรักได้เช่นกันเพราะปกติมังกี้เนี่ยไม่ร้องเพลงเลยอยากถามนิดนึงว่าคุณสาโน้มน้าวยังไงถึงมาร้องได้เอาลูกมาล่อเนี่ยแหละค่ะเขาถามมาหลายรอบแล้วเราก็ไม่ตลอดแล้วก็จะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมร้องด้วยเขาก็เลยเอาลูกมาล่อบอกว่าทำให้ลูกนะก็ต้องคู่กันนะทำให้ลูกนะเราก็แบบเฮ้ยพอมีคำว่าลูกเข้ามานะก็จะใจอ่อนทุกทีเครียดมากคือพอร้องแรกๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเขาเรียกอะไรมันไม่ถูกใจด้วยแล้วเราก็ไม่อยากให้มันออกไงแต่เราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงให้มันถูกใจจะให้ไม่เขินๆจะให้แบบว่าให้เขาแบบเล่นตาเล่นตาให้ตลอดเลยนะทำเป็นเล่นไปโซ่แล้ววันนี้นอกจากมาร่วมร้องเพลงนี่คุมการเงินในกองด้วยป่ะก็จะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะในกองครับแต่ในบริษัทเลยดีกว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเงินเนี่ยผมจะส่งทางนี้เขาก็จะมีแบบว่าซื้อทำไมจำเป็นไหมเราควรที่จะไว้ใจสีภรรยาของเราให้เขาได้ทำหน้าที่ตรงนี้ผมก็ไปทำอย่างอื่นผมก็ไปฟุ้งอย่างอื่นที่ผมอยากที่จะทำทุกวันนี้ให้วันละกี่บาทไม่นางเก็บนางไม่ยอมโอนมาเลยนางเก็บสมุดบัญชีตัวเองกำไว้แน่นฝากไว้ด้วยนะคะมีแต่เธอในหัวใจนะคะก็นานๆทีจะมาร้องเพลงแบบนี้และที่สำคัญเนี่ยมาร้องกับพี่ป๊อกด้วยค่ะวันที่22สิงหาคมนี้ซึ่งเป็นวันเกิดเขาเลยวันนั้นเราปล่อยวันเกิดของเขาเลยเพราะว่าเราตั้งใจทำให้กับรุ่นๆและเขาเพราะฉะนั้นวันเกิดเขาครับของฝันที่ดีที่สุดสำหรับวันเกิดปีนี้คือการไปดูแล้วก็ฟังเพลงนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะครับทั้งสองท่านขอบคุณนะครับหมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับสนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth